ดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูครับขวดแชมพู200มิลลิลิตรที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเป็นเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทำเป็นลักษณะของใช้ภายในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามผมชมกันนะครับจากขวดแชมพูขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม